ไฝกาลกินีเนี่ยมันมีจริงตามหลักดวงหลักโหราศาสตร์ตามหลักลนลักษณ์ทุกอย่างมีหมดครับไฝฟ้าหน้าตาโง่เฮงพื้นดวงใดๆก็ตามเนี่ยมันเกิดมาพร้อมกับโชคชะตาของคุณก็ยังคงเป็นแบบนั้นเสมอแหละเพียงแต่ว่าคุณปิดบังไม่ให้มันเห็นกลายเป็นอินฟลูคนดังไปแล้วสำหรับโหนลักยิ้มหรืออาจารย์พัดหลังออกมาทำนายดวงแม่นเหมือนจับวางทำเอาชาวโซเชียลแห่คอมเมนต์ขอให้หมอช่วยดูดวงให้หน่อยล่าสุดมีผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่งได้คอมเมนต์ถามหมอเรื่องไฝกาลกินีมีจริงไหมโหนลักยิ้มก็ไม่รอช้ารีบมาตอบให้ทันใดโดยบอกว่าไฝกาลกินีมีจริงตามหลักดวงหลักโหราศาสตร์ตามหลักนรลักษณ์ทุกอย่างมีหมดแต่คุณต้องเข้าใจว่าไอการไปจี้ไปเพิ่มไปเติมหรือไปทำให้มันหายไปไม่ได้มีผลกับตัวดวงไฝฟ้าหน้าตาโง่เฮงพื้นดวงใดๆก็ตามมันเกิดมาพร้อมกับโชคชะตาของคุณเหมือนคุณอ่านหนังสือเล่มหนึ่งถามว่าถ้าคุณไปปิดไปลบมันข้อความในหนังสือเล่มนั้นก็ยังคงเป็นแบบนั้นเสมอเพียงแต่ว่าคุณปิดบังไม่ให้มันเห็นพร้อมได้นำคำสอนของคุณแม่ที่บอกว่าโชคชะตามันไม่ได้เปลี่ยนหรอกมีแต่คำพูดหมอดูว่าทายผิดทายถูกเท่านั้นเองและบางอย่างที่เป็นสัญญาในการเตือนหรือสัญญาในการให้ระวังเช่นไฝที่หางตาใต้ตาอย่างนี้เป็นต้นมักจะเป็นคนที่ต้องมีเรื่องโศกเศร้าเสียใจอยู่บ่อยครั้งชะตามีความเหนื่อยล้าอ่อนล้าง่ายต้องระวังสุขภาพถ้ามีไฝบริเวณหางคิ้วบริเวณคิ้วแสดงว่าใช้สมองเยอะต้องระวังเป็นโรคเครียดโรคทางประสาทเป็นต้นถามว่าถ้าไปจี้ออกชะตาจะเปลี่ยนไหมชะตาไม่ได้เปลี่ยนเพราะมันมีไว้อ่านเฉยๆไม่สามารถแก้อะไรได้เพราะพื้นดวงก็จะเป็นแบบนั้นตลอดชีวิตอยู่แล้วไฝกาลกินีมีจริงไหมคะไฝกาลกินีเนี่ยมันมีจริงตามหลักดวงหลักโหราศาสตร์ตามหลักลนลักษณ์ทุกอย่างมีหมดครับแต่คุณต้องเข้าใจว่าไอการไปจี้ไปเพิ่มไปเติมหรือไปทำให้มันหายไปไม่ได้มีผลกับตัวดวงนะไฝฟ้าหน้าตาโง่เฮงพื้นดวงใดๆก็ตามเนี่ยมันเกิดมาพร้อมกับโชคชะตาของคุณเหมือนคุณอ่านหนังสือเล่มนึงเนี่ยถามว่าถ้าคุณไปปิดไปลบมันข้อความในหนังสือเล่มนั้นอ่ะก็ยังคงเป็นแบบนั้นเสมอแหละเพียงแต่ว่าคุณปิดบังไม่ให้มันเห็นคุณแม่ผมจะสอนเสมอว่าโชคชะตามันไม่ได้เปลี่ยนหรอกมีแต่คำพูดหมอดูว่าทายผิดหรือถูกเท่านั้นเองทั้งนี้โหนลักยิ้มยังบอกอีกว่าสมัยก่อนตอนที่โหนลักยิ้มหัดดูดวงใหม่ๆคุณแม่เล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งคือเวลาคนจะตายมันจะมีนกชนิดหนึ่งเรียกว่านกแสกมันจะบินบนหลังคาบ้านวนไปวนมาแล้วมันจะร้องดังสนั่นคนโบราณก็ไปยิงมันทิ้งเพราะกลัวว่าถ้ามันมาบินเดี๋ยวจะมีคนตายซึ่งต่อให้ไปยิงมันทิ้งคนในบ้านก็ต้องตายอยู่ดีเพียงแต่ว่านกนี้มันมีเซนส์มันจึงมาบอกได้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการบ่งบอกหลายๆอย่างโดยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นไฝฟ้าปานนกแสกสุริยุปราคาจันทรุปราคาใดๆก็ตามมันเป็นแค่เครื่องบอกถึงคุณเปลี่ยนมันได้คุณก็แก้โชคชะตาตนเองไม่ได้อยู่ดีสิ่งที่สามารถแก้โชคชะตาของคุณได้มีเพียงจิตมิตรทิศและกาละเท่านั้นการดูดวงไม่เชื่อเรื่องงมงายความงมงายคือวิธีแก้ดวงของหมอดูแต่ละคนสุดท้ายวิธีแก้ไขโชคชะตาคุณนับจากนี้ไปทุกภพทุกชาติคือศึกษาธรรมะและเป็นคนดีในทุกๆวันและบางอย่างที่เป็นสัญญาในการเตือนหรือสัญญาในการบอกให้ระวังเช่นไฝที่หางตาใต้ตาอย่างนี้เป็นต้นนะครับมักจะเป็นคนที่ต้องมีเรื่องโศกเศร้าเสียใจอยู่บ่อยครั้งชะตามีความเหนื่อยล้าอ่อนล้าง่ายนะครับต้องระวังสุขภาพถ้ามีไฝบริเวณหางคิ้วบริเวณคิ้วแสดงว่าใช้สมองเยอะต้องระวังเป็นโรคเครียดโรคทางประสาทอย่างนี้เป็นต้นนะถามว่าถ้าผมไปจี้ออกชะตาจะเปลี่ยนไหมชะตาไม่ได้เปลี่ยนครับเพราะมันมีไว้อ่านเฉยๆไม่สามารถแก้อะไรได้เพราะพื้นดวงก็จะเป็นแบบนั้นตลอดชีวิตอยู่แล้วสมัยก่อนตอนผมหัดดูดวงใหม่ๆคุณแม่เล่าให้ผมฟังเรื่องนึงคือเวลาคนจะตายมันจะมีนกชนิดนึงเขาเรียกว่านกแสกมันจะบินบนหลังคาบ้านวนไปวนมานะครับแล้วมันจะร้องแทรกดันเท่านั้นเลยนะครับคนโบราณเนี่ยก็ไปยิงมันทิ้งเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวถ้ามันมาบินนะแล้วจะมีคนตายซึ่งต่อให้ไปยิงมันทิ้งนะครับคนในบ้านก็ต้องตายอยู่ดีเพียงแต่ว่านกเนี่ยมันมีเซนส์บางอย่างมันจึงมาบอกได้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการบ่งบอกหลายๆอย่างโดยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นไฝฟ้าปานนกแสกสุริยุปราคาจันทรุปราคาใดๆก็ตามเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องบอกถึงคุณเปลี่ยนมันได้คุณก็แก้โชคชะตาตนเองไม่ได้อยู่ดีครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ